นะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะนะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะนะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะอะโหติโฆโสภะคะวาอะระหังสัมมาสัมพุทโธสัพเพสุการุญญังกรุณายโกหิเตสีอนุกัมปังอุปาทายะอาสาฬหปุณณมิยังภาราณสิยังอิสิปตเนวิกทาเยปัญจวัคคียานังภิกขุนังอนุตตรังธรรมจักกังปัทมังปวัตเตตวาจัตตาริอริยสัจจานิปกาเสสีติธัมโมสักจังโสตโพติณบัดนี้ จะได้วิสัชนาพระธรรมเทศนาเพื่อเป็นเครื่องประดับสติปัญญาส่งเสริมศรัทธาความเชื่อและวิริยะความภาคเพียรของท่านทั้งหลายผู้เป็นพุทธบริษัทให้เจริญงอกงามก้าวหน้าในทางแห่งพระศาสนาของสมเด็จพระบรมศาสดาอันเป็นที่พึ่งของเราทั้งหลายกว่าจะยุติลงด้วยเวลา ธรรมเทศนาในโอกาสเช่นนี้ท่านทั้งหลายย่อมเห็นได้แล้วว่าเป็นธรรมเทศนาพิเศษปรารภอาสาฬหบูชาควรที่ท่านทั้งหลายจะระลึกนึกให้มากให้กว้างออกไปให้ยิ่งไปกว่าการฟังธรรมเทศนาคือให้เป็นการทรงจิตไปเป็นการบูชาแด่สมเด็จพระผู้มีพระภาคเจ้านั้นพร้อมกันไปในตัวเมื่อท่านทั้งหลายทรงใจไปตามความหมายของคำที่อาตมาได้กล่าวไปตามลำดับแล้วย่อมเป็นการบูชาพระคุณของสมเด็จพระผู้มีพระภาคเจ้านั้นในโอกาสนี้โดยไม่ต้องสงสัยเลยเพราะว่าข้อความนี้จะได้ดำเนินไปตามนิทานคถาอันเนื่องด้วยวันอาสาฬหปุณณมีอันเป็นวันที่ทรงแสดงธรรมจักรกับปวัตตนสูตรและอาศัยตามข้อความของธรรมบูชาที่เราทั้งหลายได้กล่าวไปแล้วนั้นข้อแรกที่สุดนั้น ก็คือข้อที่กล่าวว่าเราถึงพระผู้มีพระภาคเจ้าพระองค์ใดเป็นสรณะพระผู้มีพระภาคเจ้าพระองค์ใดเป็นศาสดาของเราและเราทั้งหลายชอบใจธรรมะของพระผู้มีพระภาคเจ้าพระองค์ใดพระผู้มีพระภาคเจ้าพระองค์นั้นเป็นพระอรหันต์สัมมาสัมพุทธะนี่เป็นข้อต้นเราทั้งหลายมาระลึกนึกถึงการที่เราถึงพระผู้มีพระภาคเจ้าว่าเป็นที่พึ่งเป็นที่ระลึกก่อนคือเราจะระลึกนึกถึงข้อที่เรามีพระผู้มีพระภาคเจ้านั้นเป็นสรณะที่พึ่งอยู่ตลอดเวลาจริงๆและเรารู้ความหมายของคำว่าเป็นสรณะที่พึ่งด้วยไม่ใช่เพียงแต่ปากว่าแต่เรารู้ความหมายด้วยและมีจิตใจเคารพบูชาในพระผู้เป็นที่พึ่งนั้นด้วยจนกล่าวยืนยันว่าพระผู้มีพระภาคเจ้านั้นเป็นศาสดาคือเป็นครูผู้สั่งสอนของเราและเราก็ชอบใจธรรมะของพระผู้มีพระภาคเจ้านั้นแต่กล่าว
เป็นบทท้าความซึ่งกันและกันตามจำนวนของภาษาบาลีจึงได้กล่าวเป็นคำใดเป็นคำฝ่ายที่เรียกว่าใดหรือฝ่ายหนึ่งแล้วจึงกล่าวเป็นคำที่เรียกว่านั้นเป็นฝ่ายนั้นแล้วจึงได้ยินได้ฟังเป็นจำนวนที่แปลกประหลาดกว่าภาษาไทยดังที่กล่าวว่า เราถือพระผู้มีพระภาคเจ้าพระองค์ใดเป็นสรณะพระผู้มีพระภาคเจ้าพระองค์ใดเป็นศาสดาของเราและเราชอบใจธรรมะของพระผู้มีพระภาคเจ้าพระองค์ใดแล้วพระผู้มีพระภาคเจ้าพระองค์นั้นเป็นพระอรหันต์สัมมาสัมพุทธะดังนี้ นี่ก็เพื่อให้มีความมุ่งหมายเจาะจงลงไปที่พระผู้มีพระภาคเจ้าพระองค์นั้นอย่างแน่นแฟ้นเป็นจำนวนของภาษาบาลีอย่างนี้เองถ้าเราพึงทราบในความหมายข้อนี้ดีเราจะยิ่งมีศรัทธาประสาทะในพระผู้มีพระภาคเจ้านั้นเพิ่มขึ้นทุกครั้งที่เรากล่าวข้อความนี้ตามโอกาสทุกคราวไปขอทำในใจอย่างนี้ก่อนให้มีความรู้สึกแจ่มแจ้งประจักษ์ในข้อที่เราถึงพระผู้มีพระภาคเจ้านั้นเป็นสรณะและพระองค์เป็นพระศาสดาของเราและเราชอบใจพระธรรมของพระองค์โดยแท้จริงความคิดของเรามีแนวดำเนินไปตามลำดับว่าพระผู้มีพระภาคเจ้าพระองค์นั้นมีความกรุณาในสรรพสัตว์แสวงหาซึ่งประโยชน์เกื้อกูลแก่สรรพสัตว์ก็อาศัยความกรุณานั้นจึงได้ทรงแสดงธรรมจักรอันไม่มีอะไรยิ่งกว่าแก่ภิกษุปัญจวัคคีย์ที่อิสิปตนมฤคทายวันใกล้เมืองพาราณสีเป็นการประกาศอริยสัจทั้งสี่ให้เป็นไปในที่นั้นข้อที่ควรสนใจอย่างยิ่งก็คือสิ่งที่เรียกว่าอนุตตรธรรมจักรและพระองค์ได้ทรงประกาศให้เป็นไปเป็นครั้งแรก ที่เรียกว่าอนุตตรธรรมจักรนั้นมีความหมาย มีความมุ่งหมายที่จะให้อยู่เหนือจักรทั้งปวงคือขึ้นชื่อว่าจักรนี่จะหมายถึงอำนาจเช่นอำนาจของพระจักรพรรดิแต่ในที่นี้มีคำว่าธรรมจักรจึงกลายเป็นจักรโดยธรรมไม่ใช่จักรที่ใช้อำนาจหรือกำลังย่ำยีผู้อื่นด้วยอาวุธแต่เป็นจักรที่ใช้อำนาจหรือกำลังย่ำยีผู้อื่นด้วยธรรมสิ่งที่ถูกย่ำยีนั้นก็คือมิจฉาทิฏฐิและบุคคลผู้เป็นมิจฉาทิฏฐิทั่วไปในโลกนี้ธรรมจักรของพระองค์ย่อมครอบงำบุคคลเหล่านี้ในโลกเอาชนะบุคคลเหล่านี้ในโลกให้เปลี่ยนจากมิจฉาทิฏฐินั้นมาเป็นสัมมาทิฏฐิหรือมาเป็นสาวกของพระองค์ดังเช่นพระจักรพรรดิได้ใช้จักรที่เป็นอาวุธครอบงำย่ำยีโลกทั้งปวงโลกทั้งโลกให้อยู่ในอำนาจของตนสำหรับคำว่าอนุตตรที่แปลว่าไม่มีอะไรยิ่งไปกว่านี้นั่นมีความหมายที่จะนึกได้เป็นหลายทางด้วยกันเช่นว่าจักรที่ใช้อาวุธเป็นอำนาจของพระจักรพรรดินั้นก็จะไป
สิ้นสุดลงแค่ฝั่งสมุทรซึ่งเป็นขอบเขตของแผ่นดินแล้วก็มากไปกว่านั้นไม่ได้แต่ว่าธรรมจักรของพระผู้มีพระภาคเจ้านั้นแผ่ไปทั่วทุกๆโลกทั้งเทวโลกมารโลกพรหมโลกหรือจะเป็นโลกไหนอีกก็ตามดังนั้นจึงได้กล่าวว่าอนุตตรธรรมจักรคือธรรมจักรที่ไม่มีจักรอะไรยิ่งไปกว่า หรือจะมองกันในแง่อื่นก็ยังมีอีกเป็นอันมากเช่นว่าอำนาจของพระจักรพรรดิที่ใช้อาวุธนั้นมีชัยชนะเพียงชั่วครู่ชั่วยามชั่วเวลาอันจำกัดไม่เท่าไหร่ก็กลายเป็นความพ่ายแพ้สูญเสียอำนาจของพระจักรพรรดินั่นไปแต่อำนาจแห่งธรรมจักรอันไม่มีอะไรยิ่งกว่าของพระผู้มีพระภาคเจ้านี้ไม่มีการเปลี่ยนแปลงในทำนองนั้นและไม่มีผู้ใดต้านทานได้ไม่มีผู้ใดทำลายหักล้างได้เพราะฉะนั้นจึงกล่าวว่าเป็นอนุตตรคือไม่มีจักรอื่นยิ่งกว่าดังนี้เป็นต้นขอให้เราทั้งหลายน้อมระลึกนึกถึงข้อเท็จจริงข้อนี้ที่เกี่ยวกับตัวเราทุกคนเราได้พ่ายแพ้แก่ธรรมจักรของพระพุทธองค์อย่างไรโดยสนิทสนมอย่างไรโดยไม่มีทางต่อสู้ดิ้นรนอย่างไรขอให้ลองพิจารณาดูด้วยกันจงทุกคนเถิดความเป็นอย่างนี้ ได้มีมาแล้วทั้งหลายชั่วบรรพบุรุษของเราจนกระทั่งบัดนี้ นี่ก็คือข้อที่เรายอมรับนับถือพระธรรมคำสอนของพระองค์ประกาศตนเป็นสาวกของพระองค์ด้วยอำนาจธรรมจักรของพระองค์นั่นเองธรรมจักรนี้จึงได้ชื่อว่าอนุตตรคือไม่มีจักรอื่นยิ่งกว่าส่วนข้อที่พระองค์ทรงยังธรรมจักรให้เป็นไปในอิสิปตนมฤคทายวันนั้นเป็นการกล่าวด้วยสำนวนที่จะต้องพิจารณาให้ดี ถ้าผู้ใดมีความเข้าใจว่าประกาศธรรมจักรเพียงเขตเท่าที่มฤคทายวันใกล้เมืองพาราณสีและเฉพาะแก่บุคคล5 คนที่เรียกว่าปัญจวัคคีย์ดังนี้ตามตัวหนังสือแล้วควรจะรู้สึกว่าเป็นการตีความที่ตื้นเกินไปเข้าใจความหมายอันนี้น้อยไป ควรจะเข้าใจให้กว้างกว่านั้นด้วยการยังธรรมจักรให้เป็นไปนี้ไม่ให้เป็นไปทั่วทั้งโลกให้เป็นไปแก่บุคคลทั่วทั้งทุกคนหากแต่ว่าการแสดงนั้นมีบุคคล5 คนนั้นเป็นผู้รับเพราะว่าเป็นผู้อยู่ในที่เฉพาะหน้าดังนั้นเราจะได้ถือในความแคบๆว่าแสดงแต่ที่นั่นและเพื่อบุคคลเพียง5 คนต้องรู้ตามที่เป็นจริงว่าธรรมจักรนี้พระพุทธองค์ได้ทรงประกาศให้เป็นไปทั่วทุกโลกในที่ทุกหนทุกแห่งที่เราจะรู้ได้จะเข้าใจได้จึงจะเป็นการถูกต้องตามความหมายของคำว่าธรรมจักรสำหรับบทว่าทรงประกาศอริยสัจทั้ง4 ประการนั้นนี่ก็เป็นชื่อของธรรมที่พระองค์ทรงประกาศออกไปท่านทั้งหลายจะต้องเข้าใจเสียก่อนว่าคำว่าธรรมจักรกับปวัตตนสูตรนี้ไม่ใช่ชื่อที่พระพุทธองค์ได้ทรงตั้งขึ้นมันจะชื่อที่พระพุทธองค์ได้เคยทรงเรียกมาแต่ก่อนหรือตั้งแต่ทีแรกเป็นชื่อหรือเป็นค
พระอาจารย์ในชั้นหลังตั้งขึ้นสมมติขึ้นตั้งขึ้นเพื่อพระธรรมข้อนี้คืออริยสัจสี่นี้ว่าอริยสัจสี่นี้เป็นเหมือนกับธรรมจักรเลยเรียกพระสูตรนี้ว่าพระสูตรที่กล่าวถึงการประกาศธรรมจักรให้เป็นไปให้เข้าเรื่องกันดังนั้นอริยสัจทั้งสี่นั่นเองชื่อว่าธรรมจักรอริยสัจทั้งสี่นี้ถ้าจะจำแนกออกไปแล้วก็จำแนกได้ด้วยอาการทั้งสามแต่ละอริยสัจนั้นมี3อาการทั้ง4อริยสัจจึงเป็น12อาการสิ่งที่เรียกว่าธรรมจักรถ้าสมมติว่าเป็นรูปลูกล้อก็คงจะมีซี่สัก12ซี่เท่าจำนวนของอริยสัจทั้ง4ซึ่งแต่ละอย่างมีอาการ3อย่างซึ่งทุกขสัจจะต้องมีอาการ3อย่างว่าทุกขสัจนี้ เป็นสิ่งที่ผู้นั้นเป็นว่าทุกขสัจนี้มีลักษณะอย่างนี้แต่ทุกขสัจนั้น เป็นสิ่งที่ทุกคนจะต้องรู้และทุกขอริยสัจนี้ทุกคนได้รู้แล้วนับเป็น3ก็คือว่าสิ่งนี้เป็นอย่างไรสิ่งนี้ทำให้เกิดหน้าที่อย่างไรแก่เราและสิ่งและหน้าที่อันนี้เราได้กระทำเสร็จแล้วหรือไม่อย่างนี้เรื่อยไปทั้ง4อริยสัจสำหรับ สมุทัยสัจคือปัญหาอันเป็นเหตุให้เกิดทุกข์นั้นก็อย่างเดียวกันคือจะต้องรู้ว่าเหตุให้เกิดทุกข์นั้นเป็นอย่างไรถ้าธรรมะข้อนี้มันทำให้เกิดหน้าที่อะไรแก่เราและหน้าที่อันนี้เราได้ทำเสร็จแล้วหรือยังสำหรับทุกขนิโรธสัจก็อย่างเดียวกันอีกว่าความดับไม่เหลือแห่งทุกข์นั้นมีลักษณะหรือมีความจริงหรือมีวิธีการอย่างไรอริยสัจข้อนี้ทำให้เกิดหน้าที่ขึ้นแก่เราอย่างไรและหน้าที่อันนี้เราได้ทำเสร็จไปแล้วอย่างไรและอริยสัจข้อสุดท้ายที่เรียกว่ามรรคสัจนั้นก็คือว่ามรรคสัจนั้นเป็นอย่างไรและมรรคสัจนั้นได้ทำให้เกิดหน้าที่ขึ้นแก่เราอย่างไรและเราได้ปฏิบัติหน้าที่นั้นแล้วอย่างไรทำให้เห็นได้ว่าอริยสัจทั้ง4จะมีอาการ3เสมอกันรวมกันทั้งหมดแล้วจึงเป็น12อาการที่ได้ในบทว่าติปริวัตตังทวาทสาการังมีปริวัติ3มีอาการ12ดังนี้ลูกล้อที่มีซี่12ซี่มีความหมายอย่างนี้และพระองค์ได้ทรงประกาศให้เป็นไปคำว่าประกาศให้เป็นไปนี้หมายความว่าทำให้แจ้งแก่สรรพสัตว์และเมื่อสัตว์นั้นรู้แจ้งแล้วก็ตกเป็นคนของพระองค์คือเป็นสาวกของพระองค์เป็นผู้รับนับถือพระองค์ว่าเป็นศาสดาวันเช่นวันนี้จึงเรียกว่าวันเพ็ญอาสาฬหะเป็นวันที่คล้ายกันกับวันที่ทรงประกาศธรรมจักรที่ป่าอิสิปตนมฤคทายวันและแก่ภิกษุทั้ง5ที่เรียกว่าปัญจวัคคีย์วันเช่นวันนี้ได้เวียนมาถึงเป็นประจำปีละวันเราทำในใจถึง
ความเป็นไปข้อนี้เพื่อให้เกิดความเลื่อมใสในพระผู้มีพระภาคเจ้านั้นเพื่อให้เกิดความรู้สึกรับผิดชอบในการที่เราจะต้องประพฤติปฏิบัติต่อพระผู้มีพระภาคเจ้าพระองค์นั้นซึ่งเป็นเหมือนกับเจ้าหนี้เหนือศีรษะของเราด้วยการยังธรรมจักรให้เป็นไปทำลายมิจฉาทิฏฐิในโลกนี้คือในหัวใจของเราให้หัวใจของเรามีสัมมาทิฏฐิเกิดขึ้นมามีความเป็นพุทธะอยู่ในจิตใจนั้นเป็นอย่างเดียวกันกับพระพุทธเจ้ากลายเป็นพระพุทธเจ้าไปดังนี้แล้วลองคิดดูเถิดว่าเราจะไม่เป็นหนี้บุญคุณไม่เป็นหนี้พระเดชพระคุณหรือเป็นหนี้พระมหากรุณาธิคุณของพระองค์อย่างไรล่ะเพราะว่าข้อนี้พระพุทธองค์ได้ทรงกระทำไปโดยอาศัยความเมตตากรุณาเป็นที่ตั้งโดยบทว่าอิเตสีอนุกัมปังอุปาทายะเป็นผู้แสวงหาซึ่งประโยชน์เพื่อกูลแก่สรรพสัตว์อาศัยความเอ็นดูเป็นที่ตั้งแล้วจึงได้ทรงยังธรรมจักรนั้นให้เป็นไปถ้าจะเทียบกันดูกับการแผ่อำนาจหรือแผ่จักรของพระจักรพรรดิอย่างโลกแล้วเราจะเห็นได้ว่าต่างกันอย่างยิ่งคือพระจักรพรรดิในโลกนี้ไม่ได้อาศัยความเมตตาหรือเอ็นดูอะไรที่แผ่อำนาจออกไปนั่นเพื่อจะเอาเขามาเป็นบ่าวเป็นทาสแต่ว่าพระผู้มีพระภาคเจ้านี้ทรงอาศัยความเอ็นดูในสรรพสัตว์เป็นที่ตั้งแล้วจึงทรงทำหน้าที่เดินไปด้วยความยากลำบากเพื่อจะไปสอนเขาไม่ใช่ว่าจะทำได้โดยสะดวกได้ยังต้องไปตั้งหน้าตั้งตาทรมานเขาครั้งแรกเขาก็ไม่เชื่อเขาก็โต้เถียงต่างๆนานานั่นแหละคือส่วนที่เป็นมิจฉาทิฏฐิที่มีอยู่ในจิตใจของคนเราไม่ว่าใครสักคนหนึ่งย่อมจะมีจิตมิจฉาทิฏฐิความเห็นผิดอย่างใดอย่างหนึ่งเป็นประจำใจคอยคัดค้านต่อพระธรรมคำสอนอยู่ไม่มากก็น้อยแต่ว่าอาศัยอำนาจของธรรมจักรซึ่งพระพุทธองค์ทรงยังให้เป็นไปโดยอาศัยความเอ็นดูนั่นเองมิจฉาทิฏฐิเหล่านั้นจึงได้พ่ายแพ้ไปโดยสิ้นเชิงถ้าเราจะมองดูในจิตใจเราคงจะเกิดเป็นปัญหาขึ้นบ้างว่าเราคนแรกที่เป็นมิจฉาทิฏฐินั่นกลายเป็นเราคนหลังคือเป็นสัมมาทิฏฐิไปด้วยอำนาจแห่งธรรมจักรนั้นก็เป็นที่น่าอัศจรรย์อยู่บางอย่างคือว่าธรรมจักรนี้ได้เข้าไปกวาดล้างในจิตใจของคนทุกคนให้หมดจากมิจฉาทิฏฐิจนเรากล่าวว่าธรรมจักรนี้มีหน้าที่เชื่อเฉือนมิจฉาทิฏฐิที่มีอยู่ในหัวใจของคนสิ่งที่เรียกว่าโลกก็คือคนและแคบเข้าไปอีกก็คือหัวใจของคนนั่นเองคือโลกธรรมจักรของพระพุทธองค์แผ่ไปในหัวใจของคนทุกคนแต่เราเรียกว่าแผ่ไปในโลกเราจึงเห็นลักษณะอาการที่เรียกกันว่าความน่าอัศจรรย์ของพระพุทธของพระธรรมของพระสงฆ์ที่เป็นไปได้ในลักษณะเช่นนี้เป็นอาการที่น่าอัศจรรย์เป็นอย่างยิ่งเราจึงได้กล่าวคำสาธุการสรรเสริญคุณของพระผู้มีพระภาคเจ้าพระองค์นั้นกระทำกระทักษิณเวียนรอบ
วัตถุสิ่งใดสิ่งหนึ่งซึ่งเป็นนิมิตเครื่องหมายของพระองค์สำหรับจะได้ส่งใจไปยังพระพุทธองค์ซึ่งยังทรงอยู่โดยสกุลตลอดกาลนานนี้เรียกว่าเรากระทำอาสาฬหบูชาอย่างถูกต้องตามความหมายของพุทธบริษัทแล้ว ที่นี้จะได้พิจารณากันต่อไปถึงหัวข้อที่สองที่ว่าในหมู่ปัญจวัคคีย์ทั้งห้านั้นผู้ที่เป็นหัวหน้ามีชื่อว่าอัญญาโกณฑัญญะ ได้ฟังธรรมในขณะนั้นแล้วเกิดธรรมจักขุที่เป็นวิระชังคือปราศจากทุลีที่เป็นวีตมลังคือมีมนทินประสาทแล้วหมายความว่าดวงตานั่นเคยเต็มอยู่ด้วยทุลีเคยเต็มอยู่ด้วยมนทินเดี๋ยวนี้กลายเป็นดวงตาที่ไม่มีทุลีไม่มีมนทินจึงได้เห็นสิ่งนี้โดยเฉพาะโดยประจักษ์คือได้เกิดเห็นความจริงของสิ่งทั้งปวงขึ้นมาว่ายังกินจิสมุทัยธัมมังสัพพันตังนิโรธธัมมังสิ่งใดมีความเกิดขึ้นเป็นธรรมดาสิ่งนั้นทุกสิ่งมีความดับเป็นธรรมดาท่านทั้งหลายเราคิดดูในข้อที่ว่าทำไมสิ่งที่เรียกว่าหัวใจของธรรมะหรือธรรมจักขุนี้มีเพียงสั้นๆ 2-3 คำว่าสิ่งใดมีความเกิดเป็นธรรมดาสิ่งนั้นมีความดับเป็นธรรมดาดังนี้เล่า มันจะสั้นเกินไปสำหรับที่เราจะเข้าใจกันได้เสียแล้วกระมังข้อนี้เป็นเพราะว่า ตามตัวพระบาลีหรือตามตัวหนังสือนี้เหมาะสมที่สุดรัดกุมที่สุดที่จะกล่าวไว้เพียงเท่านี้เพราะว่าเป็นเพียงความรู้สึกที่เกิดขึ้นในจิตใจในขณะนั้นสรุปใจความได้เพียงเท่านี้สรุปคำพูดได้เพียงเท่านี้แต่ว่าใจความหรือความหมายของถ้อยคำเพียงเท่านี้ย่อมจะมีมากมายมหาศาลคือเห็นแจ่มแจ้งเป็นวงกว้างออกไปในข้อที่เกี่ยวข้องกันข้อที่ว่าสิ่งใดมีความเกิดเป็นธรรมดาและมีความดับเป็นธรรมดานั้นมันหมายความว่าเห็นความจริงของสิ่งนั้นว่าเป็นสิ่งที่ไร้ความหมายที่ควรจะยึดมั่นถือมั่นว่าตัวเราหรือว่าของเราเป็นต้นเพราะว่าบรรดาสิ่งทั้งหลายที่เกี่ยวข้องกันกับมนุษย์นี้มีแต่สิ่งที่เกิดขึ้นเป็นธรรมดาทั้งนั้นไม่ว่าจะเป็นรูปธรรมหรือเป็นนามธรรมเพื่อไม่ว่าจะเป็นทางร่างกายหรือทางจิตใจความคิดความนึกเรื่องแต่เรียกว่าเป็นสิ่งที่มีการเกิดขึ้นทั้งนั้นแล้วก็เป็นอันว่าทุกสิ่งนั้นจะต้องมีความดับเป็นธรรมดารู้ความจริงข้อนี้แล้วจิตก็ไม่ติดพันไม่ยึดมั่นในสิ่งเหล่านั้นความหมายมีอยู่อย่างกว้างขวางอย่างนี้เป็นที่พอใจของผู้ได้เห็นว่า เราไม่มีความทุกข์เพราะเหตุนั้นจึงได้ชอบใจในธรรมะของพระผู้มีพระภาคเจ้าพระองค์นั้นจึงได้สมัครเป็นสาวกคือขอบวชแล้วก็ได้รับการบวชตรงตามความมุ่งหมายถ้าไม่มองเห็นว่ามีอะไรดีหรือมีอะไรเป็นประโยชน์กับตนแล้วย่อมจะไม่ชอบใจและย่อมจะไม่ขอเป็นสาวกโดยการขอบวชดังนี้เป็นต้นความหมายอันลึกซึ้งอยู่ตรงที่มองเห็นคุณสมบัติหรือคุณค่าของพระธรรมนั้นว่าตรงกับความประสงค์ของเราคือดับทุกข์ได้จริงเราแต่ละคนล้วนแต่แสวงหาความดับทุกข์ด้วยกันทั้งนั้นแต่ก็คว้าไม่พบหรือจะได้พบอะไรมาบ้าง
ก็ไม่ทนต่อการพิสูจน์ในที่สุดเราก็ไม่ชอบใจเราก็ทิ้งเสียเดี๋ยวนี้ธรรมะของพระผู้มีพระภาคเจ้านั้นเอาชนะเราได้เหมือนกับว่าเป็นสิ่งที่มีอำนาจเรายินดีรับเอาประกาศเป็นสาวกประกาศตนเป็นสาวกจนถึงกับขอบวชดังนี้เป็นต้นสำหรับพระอัญญาโกณฑัญญะนั้นถือกันว่าเป็นพระสาวกโดยสมบูรณ์องค์แรกคือเป็นอริยสาวกองค์แรกก็เห็นธรรมะนั้นจึงถือว่าเป็นอริยสาวกองค์แรกของโลกหรือของพระพุทธศาสนาในขณะนั้นเองได้ถือว่าสังฆรัตนะได้เกิดขึ้นคือมีผู้ชอบใจในธรรมของพระองค์เกิดเป็นพระสาวกขึ้นมาและเมื่อพระพุทธองค์ได้ทรงชี้แจงต่อไปอีกจนคนที่เหลือ4 คนมีดวงตาเห็นธรรมอย่างเดียวกันขอบวชอย่างเดียวกันสิ่งที่เรียกว่าสังฆรัตนะก็สมบูรณ์ขึ้นในที่นั้นในโอกาสนั้นสำหรับพระพุทธรัตนะเล็งถึงพระพุทธเจ้าสำหรับธรรมรัตนะเล็งถึงคำสอนของพระองค์คือธรรมจักรสำหรับสังฆรัตนะเล็งถึงหมู่คนที่ได้เข้าถึงธรรมะนั้นเลยครบถ้วนถึง3รัตนะคือผู้พูดสิ่งที่พูดและผู้ที่เข้าใจในสิ่งที่พูดเมื่อสิ่งทั้ง3ครบถ้วนบริบูรณ์ดังนี้แล้วก็เรียกว่าการเผยแผ่ธรรมะอันเป็นเครื่องดับทุกข์นั้นสมบูรณ์เราเรียกว่าสิ่งที่มีประโยชน์ที่สุดแก่มนุษย์เราได้เกิดขึ้นแล้วได้มีขึ้นแล้วได้สมบูรณ์แล้วในโลกนี้คือมีทั้งพระพุทธเจ้าที่เป็นผู้พูดมีทั้งพระธรรมซึ่งเป็นสิ่งสำหรับพูดสำหรับสอนและให้ปฏิบัติตามแล้วก็มีพระสงฆ์คือผู้เข้าใจและปฏิบัติตามแต่ชื่อว่าโลกนี้มีที่พึ่งโลกนี้มีธรรมะเป็นที่พึ่งโดยสมบูรณ์แล้วพระพุทธองค์ได้ประสบชัยชนะในข้อนี้แล้วเรียกว่าพระองค์ทรงชนะสิ่งที่มนุษย์เราเรียกว่ามารสิ่งที่เรียกว่ามารหรือพยามารนั่นมีอยู่ในโลกคือในหัวใจของคนทุกคนเดี๋ยวนี้พระพุทธองค์ได้ทรงชนะพยามารนั่นแล้วปราบพยามารนั่นให้หมดไปได้เป็นโอกาสแรกและในลักษณะที่มั่นคงเรียกว่าทรงประกาศธรรมจักรได้สำเร็จเป็นประวัติจังอัปปฏิวัติยังคือพระองค์ทรงยังธรรมจักรให้เป็นไปในลักษณะที่ไม่มีผู้ใดอาจจะตีโต้ให้ถอยกลับได้เพราะความที่ธรรมะนั้นมีคุณสมบัติครบถ้วนบริบูรณ์จริงๆการที่เรามาระลึกนึกได้อย่างนี้และมีจิตใจอิ่มเอิบไปด้วยคุณของพระธรรมและยกเครื่องสักการะขึ้นบูชาหรือว่าเดินเวียนประทักษิณ3 รอบก็ตามถ้าจิตใจของเราสำนึกในพระคุณของพระพุทธพระธรรมพระสงฆ์อย่างนี้จริงๆแล้วเราก็ชื่อว่าทำอาสาฬหบูชาครบถ้วนแล้ว โดยไม่มีข้อบกพร่องแม้แต่ประการใดถ้าเราทำได้จริงตามถ้อยคำที่เรากล่าวว่าเรามีร่างกายของเรานี่เป็นเหมือนกับภาชนะสำหรับใส่เครื่องสักการะนั่นก็ย่อมหมายความว่าเราอุทิศชีวิตจิตใจทั้งหมดของเรา
เครื่องสักการะบูชาแด่พระคุณของพระผู้มีพระภาคเจ้าพระองค์นั้นยังมีค่าไม่ถึงกับเครื่องสักการะโดยซ้ำไปคือเป็นเพียงภาชนะสำหรับใส่เครื่องสักการะเท่านั้นเอง เราสำนึกในคุณของพระพุทธเจ้าตามที่เป็นจริงอย่างไรข้อนี้หมายความว่าบางคนอาจจะไม่มีก็ได้ไม่มีความรู้สึกเช่นนั้นก็ได้เพราะเขาไม่รู้คุณของพระพุทธเจ้าตามที่เป็นจริงอย่างไรเขามีแต่การกล่าวหรือการพูดเพ้อไปตามที่มีผู้นำให้กล่าวให้พูดอย่างนี้ไม่เรียกว่าระลึกอยู่ถึงคุณของพระผู้มีพระภาคเจ้าตามเป็นจริงอย่างไรแล้วทำประทักษิณเราอาจจะกล่าวได้ว่าคนเป็นอันมากที่ทำอาสาฬหบูชาหรือมาฆบูชาหรือวิสาขบูชาก็ตามไม่ได้ระลึกนึกถึงคุณของพระผู้มีพระภาคเจ้าตามที่เป็นจริงอย่างไรอยู่ในจิตใจและทำประทักษิณ เพราะว่าเป็นการยากที่เขาจะทำได้เพราะเขาไม่รู้ไม่เข้าใจซึ่งพระคุณของพระพุทธเจ้าตามที่เป็นจริงอย่างไรถึงเขาจะสวดร้องท่องบนพระพุทธคุณมีอิติปิโสภควาเป็นต้นอยู่สักเท่าไรเขาก็ร้องไปอย่างนกแก้วนกขุนทองเพราะว่าเขาไม่รู้จักตัวความทุกข์ตัวเหตุให้เกิดทุกข์ตัวสภาพที่เป็นความดับทุกข์และวิธีปฏิบัติคือเขาไม่เคยได้รับความสงบสุขอันเนื่องมาจากการเอาชนะกิเลสได้ไม่เคยได้รับความสงบเยือกเย็นเพราะว่าละความยึดมั่นถือมั่นในสิ่งทั้งหลายทั้งปวงได้เขาไม่เคยสงบระงับจากความรู้สึกว่าตัวกูว่าของกูเขาเต็มอยู่ด้วยความรู้สึกว่าตัวกูว่าของกูเป็นอุปาทานอยู่เสมอดังนี้แล้วย่อมไม่มีเวลาไม่มีโอกาสไม่มีหนทางที่จะซึมซาบในพระคุณของพระธรรมตามที่เป็นจริงอย่างไรไม่มีโอกาสที่จะซึมซาบในคุณของพระพุทธเจ้าตามที่เป็นจริงอย่างไรเพราะเหตุนั้นเพราะเหตุว่าพระธรรมไม่ได้อาบย้อมจิตใจของเขาไม่ได้ดื่มรสของพระธรรมเขาจึงไม่รู้คุณของพระพุทธเจ้าตามที่เป็นจริงอย่างไรเขาจึงเวียนประทักษิณไปตามสักว่าเขาอยากจะเวียนเพราะว่ามีการชักชวนให้กระทำและสรรเสริญกันว่าเป็นการกระทำที่ดีที่สุดสำหรับการบูชานี่แหละเราจะเห็นได้ว่าความไม่ก้าวหน้าในทางธรรมของพุทธบริษัทเรามีอยู่ในลักษณะอย่างนี้และการกระทำซ้ำๆซากๆโดยไม่รู้ความหมายนั่นเองยิ่งเป็นเครื่องปกปิดหรือเป็นการขุดหลุมฝังเราให้จิตแน่นอยู่ที่นั่นยิ่งขึ้นการกระทำซ้ำๆซากๆนั้นจึงไม่มีผลดีเกิดขึ้นแต่มีแต่จะเป็นผลร้ายยิ่งขึ้นไปอีกเพราะว่ายิ่งโง่ลงทุกปีอย่าได้เข้าใจว่ามันจะโง่เท่ากันทุกปีมันคงจะโง่มากกว่าปีที่แล้วมาและโง่มากกว่าปีที่แล้วมาจนกลายเป็นนิสัยสันดานเป็นความเคยชินไปเพราะเหตุนั้นนี่ก็คือความไม่ก้าวหน้า ของพุทธบริษัทเราเพราะเราได้สร้างระเบียบพิธีอะไรอย่างใดอย่างหนึ่งขึ้นเป็นเครื่องห่อหุ้มเราเหมือนกับเราชักใยพันตัวเราจนหนาเตอะตะไปหมดมองไม่เห็นแสงสว่างเลยเราควรจะสะสางความจริงข้อนี้ด้วยกันทุกคนให้มากยิ่งขึ้นทุกปีก่อนแต่จะทำการบูชาอาสาฬหบูชาเป็นต้นนี้เราควรจะปรับปรุงความเข้าใจกันเสียก่อนเหมือนกับที่ได้กล่าวมาแล้วเมื่อตอนเที่ยงวันนี้ว่าเราทำเพื่ออย่างไรเพื่ออะไร
สิ่งนี้คืออะไรมาจากอะไรเพื่อประโยชน์อันใดและโดยวิธีใดซึ่งเรียกว่าเป็นหลักอันใหญ่ของอริยสัจทั้ง4ประการให้เรามองเห็นคุณของพระธรรมหรือธรรมจักรนั่นเสียก่อนเราจึงจะบูชาสิ่งนั้นได้ด้วยจิตใจจริงๆเมื่อจิตใจของเราเข้าถึงธรรมะแล้วเราจะเดินประทักษิณหรือไม่เดินประทักษิณก็เป็นการบูชาในทางจิตใจถึงที่สุดแล้วแต่เดี๋ยวนี้เราอยากจะแสดงออกทางร่างกายด้วยเราจึงได้เดิน3 รอบเราอยากจะแสดงออกทางวาจาด้วยเราจึงได้กล่าวพระพุทธคุณมีบทว่าอิติปิโสภควาเป็นต้นอย่างนี้จะเห็นได้ว่าเป็นการซึมซาบในสกุลของพระธรรมหรือของพระพุทธเจ้าทั่วไปหมดแสดงออกมาทั้งทางกายทั้งทางวาจาเรียกว่าเป็นการทำอาสาฬหบูชาเป็นอย่างยิ่งแล้วเพราะฉะนั้นเวลาที่ยังเหลือแห่งคืนนี้ท่านผู้ใดจะไปนั่งระลึกนึกถึงสกุลของพระองค์ให้แจ่มแจ้งให้ยิ่งขึ้นไปก็จะยิ่งเป็นการดีเพราะว่าเป็นโอกาสเพียงวันเดียวนี้ที่เราถือหรือสมมติกันว่าเป็นวันพิเศษเราก็ควรจะทำให้เป็นพิเศษให้สมกับที่เราสมมติว่าเป็นวันพิเศษเราอย่าได้สมมติเฉยๆอย่าได้สมมติแต่ปากเมื่อเราสมมติว่าเป็นวันพิเศษเราก็ต้องทำในใจให้เป็นพิเศษให้สุดความสามารถของเราจะพูดกันเราจะปรึกษาหารือกันแต่เรื่องนี้คือเรื่องพระคุณของพระผู้มีพระภาคเจ้านั้นซึ่งมีอุปมาเหมือนกับการเผยแผ่ธรรมจักรทำลายล้างมิจฉาทิฏฐิในโลกและเราทั้งหลายเป็นผู้ได้รับประโยชน์อันนั้นในที่สุดเราก็ได้กล่าวคำบูชาว่าข้าแต่พระผู้มีพระภาคเจ้าดังพวกข้าพเจ้าทั้งหลายขอโอกาสขอพระผู้มีพระภาคเจ้าแม้เสด็จปรินิพพานนานดีแล้วแต่ยังทรงปรากฏอยู่โดยพระคุณทั้งหลายตามที่ตรัสรู้อยู่อย่างไรในฐานะเป็นอตีตารมณ์คือว่าเราระลึกนึกถึงพระพุทธองค์ที่เสด็จปรินิพพานนานดีแล้วนั้นในฐานะเป็นอตีตารมณ์ว่าอย่างน้อยก็เป็นเวลาที่ล่วงมาถึง 2,000 กว่าปีแต่เราก็เอามาระลึกนึกเหมือนกับว่าเป็นเรื่องใหม่ๆเดี๋ยวนี้ที่นี่เวลานี้ปรากฏอยู่แก่จิตใจของเราพระคุณนั่นเองคือองค์พระผู้มีพระภาคเจ้าที่ยังทรงประเสริฐอยู่พระคุณนั้นก็ไม่มีอะไรมากไปกว่าพระธรรมที่เป็นหลักก็คือเรื่องอริยสัจที่เป็นตัวการปฏิบัติก็คืออรหังคิกมรรคที่เป็นตัวปฏิเวทก็คือความสะอาดสว่างและสงบที่เราได้รับอยู่ในจิตใจที่แบ่งเป็นชั้นๆว่าเป็นพระโสดาบันสกิทาคามีอนาคามีหรือพระอรหันต์แล้วแต่ว่าจะสะอาดสว่างสงบได้มากน้อยเพียงไรเมื่อเรามาระลึกนึกอยู่ดังนี้ก็เรื่องก็จะกลายเป็นว่าพระผู้มีพระภาคเจ้านั้นยังทรงมีชีวิตอยู่ในที่ทั่วไปในที่ทุกหนทุกแห่งที่มีผู้ระลึกนึกด้วยความรู้โดยประจักษ์ว่าธรรมะนั้นเป็นอย่างไรคือเรื่องความดับทุกข์นั้นเป็นอย่างไรและมีผู้ประพฤติปฏิบัติเพื่อดับความทุกข์นั้นอยู่ตลอดเวลาดังนั้นเราจะเห็นได้ว่าพระพุทธเจ้าจะปรากฏแก่เราก็ต่อเมื่อเรานึกคิดถูกทางหรือถ
ธีเท่านั้นเองเรามีการนึกคิดถูกทางหรือถูกวิธีขึ้นมาเมื่อไรพระพุทธเจ้าก็มีขึ้นมาสำหรับเราเมื่อนั้นแล้วเราก็บูชาพระองค์โดยเครื่องสักการะทั้งหลายเหล่านี้มีดอกไม้ธูปเทียนเป็นต้นหรือว่าโดยการเวียนประทัดศีลเป็นต้นทั้งนี้ เป็นไปเพื่อประโยชน์เพื่อความสุขเพื่อกูลแก่เราทั้งหลายตลอดกาลนานคนเป็นอันมากเข้าใจคำนี้ผิดเข้าใจว่าประโยชน์เพื่อกูลนี้เป็นเรื่องสวยเป็นเรื่องรวยเป็นเรื่องสนุกสนานอร่อยตามที่ตัวต้องการแต่ตามความหมายของพระบาลีนั้นความสุขและประโยชน์เพื่อกูลนี้หมายถึงเรื่องความดับทุกข์ที่เหลือวิสัยของคนธรรมดาของบุตุชนคนธรรมดาบุตุชนคนธรรมดาจะมีปัญญามีความรู้ความสามารถอย่างไรก็ไม่สามารถจะดับความทุกข์อันนี้ได้จะดับความทุกข์ได้ก็เป็นความทุกข์ต่ำๆเตี้ยๆเป็นความทุกข์ของคนธรรมดานั่นเองมีปัญญาเพียงทำมาหากินได้รักษาโรคภัยไข้เจ็บได้ซึ่งล้วนแต่เป็นเรื่องของคนธรรมดาคนเหล่านั้นไม่มีปัญญาจะดับความทุกข์อันแท้จริงที่เกิดขึ้นจากกิเลสตัณหาดังนั้น เราควรจะกล่าวว่าวิชาความรู้ที่เขามีอยู่นั่นไม่ได้เป็นประโยชน์สุขเพื่อกูลแก่เขาเลยสิ่งที่จะเป็นประโยชน์และความสุขเพื่อกูลแก่เขานั้นคือความดับทุกข์ซึ่งเกิดมาจากกิเลสตัณหาฉะนั้นเขาควรจะได้รับความรู้อันใหม่ซึ่งเป็นความรู้ที่แท้จริงที่จะดับความทุกข์อันเกิดมาจากกิเลสตัณหาได้จึงจะเรียกได้ว่าเขาได้รับประโยชน์เพื่อกูลตลอดกาลนานจากพระผู้มีพระภาคเจ้านั้นเพื่อได้รับความรู้ความเข้าใจในเรื่องของพระธรรมเช่นเรื่องอริยสัจทั้งสี่แล้วเป็นผู้ประพฤติปฏิบัติพระธรรมนั้นตามแนวของมรรคมีองค์8ประการแล้วก็ได้รับผลเป็นประโยชน์เพื่อกูลเป็นความสุขเพื่อกูลซึ่งเรียกกันว่ามรรคผลจะเป็นชั้นพระโสดาสกิทาคาอนาคาอรหันต์อย่างไรนั่นไม่สำคัญแล้วแต่จะเรียกสำคัญอยู่ที่ว่าดับทุกข์ได้จริงภาวะแห่งความดับทุกข์ได้จริงนั่นได้ปรากฏขึ้นแล้วนี่แหละคือประโยชน์เพื่อกูลแก่เราทั้งหลายตลอดกาลนานเดี๋ยวนี้พวกเราชินปากชินหูตั้งแต่ในธรรมที่มีความหมายไปในเรื่องทางวัตถุเมื่อได้ยินคำว่าความสุขหรือประโยชน์เพื่อกูลก็เพ่งเล็งไปแต่ในเรื่องทางวัตถุเป็นเรื่องสวยเรื่องรวยเรื่องสนุกสนานเพลิดเพลินเป็นต้นด้วยกันทั้งนั้นมุ่งหมายสิ่งที่เป็นเหยื่อแห่งตัวกูของกูอีกต่อไปตามเคยไม่ได้หมายถึงสิ่งที่จะเป็นเครื่องทำลายล้างตัวกูของกูแต่ประการใดเพราะว่าสิ่งที่เรียกว่าตัวกูหรือของกูนั่นแหละเป็นผู้ต้องการประโยชน์เพื่อกูในที่นี้มันจึงไม่ต้องการที่จะไปทำลายตัวมันเองเราต้องมีปัญญาของพระพุทธเจ้าหรือมีพระพุทธเจ้านั่นแหละ มาเป็นตัวเราคือเป็นอยู่ในจิตใจรู้ว่าอะไรเป็นอย่างไรภาวะแห่งความรู้นั้นเรียกว่าพระพุทธเจ้าพระพุทธเจ้าจึงเป็นอยู่ในจิตใจของเรามีความรู้ชนิดที่ทำลายความรู้สึกที่เป็นตัวกูของกูนั้นออกไปหมดสิ้นไม่